ผู้ชมคะวันนี้นำเสนออีกสุดยอดประสบการณ์หนึ่งของพวกเราทีมงานในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนประเทศตุรกีนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในอู่อารยธรรมที่สำคัญของโลกการมาประเทศนี้เราจะได้รับการต้อนรับอย่างดีเยี่ยมจากชาวตูนิเซียทุกๆคนบาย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 โลก 360 องศาในประเทศตูนิเซียประเทศโมร็อกโกนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในดินแดนที่มีความเก่าแก่ทางประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้นะคะที่นี่นะคะถ้าหากว่าคุณผู้ชมพูดภาษาอังกฤษได้ภาษาเดียวพูดภาษาสเปนไม่ได้พูดภาษาฝรั่งเศสไม่ได้พูดภาษาอาหรับิกไม่ได้เนี่ยไม่รอดโลกใบนี้นั้นกว้างใหญ่เกินกว่าที่จะเดินทางได้ครบแล้วก็ได้หมดนะคะ